วันที่ข้าเกิดยมโลกทั้งใบต่างตกตะลึงแม่ข้าตายมากกว่า800 ปีกับให้กำเนิดทารกที่ยังมีชีวิตได้ท่านพ่อชำเลืองมองท่านแม่แล้วเงียบๆหยิบผ้าสีเขียวขึ้นมาคลุมหัวตัวเองใช่สิก็เพราะท่านแม่ตายมานานเกินไปจนลืมไปแล้วว่าทารกที่มีชีวิตต้องดื่มนมพ่อของแกทำไมแกถึงร้องให้ไม่หยุดอย่างนี้นะปากของแกช่างใหญ่ดูสิมีน้ำตาไหลออกมาได้ด้วยช่างน่าอัศจรรย์นะพ่อของแกคงต้องการกินอะไรด้วยใช่ไหมเหมือนจะใช่นะแย่แล้วยมโลกแบบนี้จะหาของเลี้ยงคนเป็นได้จากไหนด้วยใจรักลูกท่านพ่อแบกข้าวของท่านแม่อุ้มข้าย้ายบ้านไปทางตะวันออกกลางดึกเพราะอู่ช้างดำขาวอยู่ทางตะวันออกมีแต่พวกท่านที่มักจะขึ้นไปทำธุระบนโลกมนุษย์ท่าน7ท่าน8โปรดหยุดก่อนท่านพ่อวิ่งตรงไปหาเทพทั้งสองยังไม่ทันยืนนิ่งก็ถูกจำได้นี่ไม่ใช่ท่านเจ้าหรือได้ยินว่าปลายปีก่อนเจ้าฉินได้ลูกสาวมายินดีด้วยนะอู่ช้างดำยังคงหน้าดำคล้ำตามเคยแต่ในแววตากลับฉายความสนใจขึ้นมาทั่วโลกใครเล่าไม่รู้ว่าบ้านเจ้ามีลูกที่ยังมีชีวิตพญายมเองได้ยินก็ยังไม่กล้าเชื่อนั่งจุดตะเกียงพลิกบัญชีเป็นและตายทั้งคืนสุดท้ายชื่อเด็กน้อยไม่มีในบัญชีตายไม่มีในบัญชีเป็นไม่อยู่ในความดูแลของท่านเลยไม่กี่นาทีต่อมาท่านพ่อหน้าบวมปูดคำนับอู่ช้างดำขาวแล้วก็ขอความช่วยเหลือซ้ำอีกครั้งอะไรนะเจ้ากล้าให้พี่น้องเราสองช่วยเรื่องแบบนี้ทำไม่ได้เด็ดขาดเพื่อลูกทุกอย่างก็เพื่อลูกของข้านะอย่างมากให้ลูกสาวข้ารับท่านทั้งสองเป็นพ่อบุญธรรมได้ไหมอู่ช้างดำขาวก้าวเท้าหยุดชะงักแต่ก็ไม่หันหลังกลับเลยหายลับไปดึกดื่นกลางคืนอู่ช้างดำขาวเคาะประตูท่านพ่อเป็นคนเปิดของที่เจ้าต้องการขอบคุณเป็นอย่างสูงท่านเจ้าพูดอะไรต้องรักษาคำพูดนะต้องรักษาคำพูดอยู่แล้วต่อไปลูกสาวข้ายังต้องอาศัยท่านทั้งสองเลี้ยงดูเลยนะต่อไปเลี้ยงดูใช่สิพวกท่านเป็นพ่อบุญธรรมก็ต้องหาของกินมาเลี้ยงแกใช่ไหมเล่าก็นี่ไงที่ให้ไปแล้วท่านพ่อน่าตกใจเทพทั้งสองจะไม่คิดจะเอานมแค่ขวดเดียวมาแลกลูกสาวคนเดียวใช่ไหมไม่มีทางเด็ดขาดข้าก็ได้ดื่มนมที่อู่ช้างดำขาวเอามาให้ทั้ง3 ปีใน3 ปีนั้นข้าได้ลองดื่มนมจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดมีแค่นมของคนที่ข้ายังไม่เคยลองฟังข้านะคนต้องดื่มนมคนลูกสาวข้าไม่เคยดื่มนมคนถึงพูดช้านักยังไม่พูดสักทีอย่ามานั่งตรงนี้อย่าบกมือสิเยี่ยนพ่อทั้ง7ของเจ้าเป็นอย่างไรเอ่ยเยี่ยโยแม่นางดูสิแกไม่ได้โง่ไม่ได้หูหนวกสักวันก็ต้องพูดได้สีหน้าท่านแม่ดำกว่าอู่ช้างดำเสียอีกเกือบจะส่งท่านพ่อไปตายอีกรอบท่านพ่อแม้ไม่สนใจว่าข้าจะพูดได้หรือไม่แต่ทนเห็นท่านแม่เศร้าใจไม่ได้ดังนั้นวันนั้นพ่อจึงอุ้มข้าไปหาอู่ช้างดำขาวบอกว่าไม่ว่ายังไงต้องขอนมคนมาให้ข้าดื่มขณะผ่านสะพานนี่ข้าได้เห็นแผ่นดินเฟิงตูเป็นครั้งแรกบนทางหงเฉวียนดอกบีอันโฮบาสะพรั่งทอดยาวไม่สิ้นสุดเขายืนพิงสะพานอยู่ตรงนั้นยื่นมือออกไปจับดอกไม้ที่บานเต็มที่ข้านึกถึงแต่ก่อนข้ากลิ้งเกลือกบนทางหงเฉวียนมาหลายร้อยครั้งแต่ไม่เคยรู้เลยว่าดอกบีอันโฮงดังขนาดนี้ท่านพ่อเดินเร็วขึ้นคนข้างสะพานเล็กลงจนเกือบมองไม่เห็นพี่สาวคนสวยเด็กโง่นั่นคือเฟิงตูต้าตี้เขาเป็นชายเดี๋ยวก่อนเยี่ยนของข้าพูดได้แล้วภายหลังข้าจึงรู้ว่าเฟิงตูต้าตี้ที่งดงามดั่งดอกบีอันหัวผู้นี้ทรงอำนาจยิ่งกว่าทั้ง10 พญายมทรงปกครองยมโลกทั้งใบคือเจ้าแห่งโกรกตัวจริงและเป็นผู้ที่พวกข้าซึ่งเป็นเพียงไพร่ผู้น้อยทั้งชีวิตก็ไม่อาจแตะต้องได้แต่ข้าคือลูกสาวสุดที่รักของเจ้าโยจวินชื่อเจ้าเสี่ยวเยี่ยนแม้ข้าจะอายุ5 ขวบแล้วแต่เพราะเริ่มพูดช้าปกติถ้าข้าพูดประโยคยาวๆได้จะได้รับคำชมมากมายดังนั้นพอข้าพูดประโยคนั้นจบก็จ้องรอคำชมจากเฟิงตูต้าตี้พ่อเจ้าเฉยจังข้าไม่รู้ว่าเฉยแปลว่าอะไรแต่ข้าฉลาดเฉลียวฟังน้ำเสียงก็รู้ว่าไม่ใช่คำดีแน่นอนข้าจึงโกรธบ้างดิ้นรนสุดแรงเพื่อสะบัดตัวออกห้ามพูดไม่ดีถึงท่านพ่อข้าต่อให้หน้าตาดีก็ไม่ได้แต่การดิ้นของข้าไม่เป็นผลเขาตรวจดูข้าทั่วทั้งตัวทั้งภายนอกภายในเหมือนแม่ตรวจตุ๊กตาที่เพิ่งเย็บเสร็จแม้แต่เปลือกตาก็เปิดดูเลี้ยงมาเสียเปล่าจนโตขนาดนี้ข้าฟังไม่เข้าใจความหมายเอียงคอมองเขาถอนใจเบาๆแล้วโยนข้าทิ้งไปอย่างไม่ใส่ใจจากไปอย่างสง่างามในไม่กี่ปีนี้อู่ช้างดำขาวพ่อบุญธรรม2เลี้ยงดูข้าอย่างดีตัวข้ากลมๆอ้วนๆตกลงไปทำกองดอกบีอันหัวยุบเป็นหลุมข้าจมอยู่ในกองดอกบีอันหัวลุกขึ้นไม่ได้สักทีโอ้ยเยี่ยนของข้าจะตกลงมาเจ็บไหมย่าอุ้มหน่อย
เสี่ยวเยี่ยนย่ามาแล้วเสี่ยวเยี่ยนเอ๋ยคนที่เพิ่งมาเมื่อกี้คือเจ้าแห่งปอโลกของเราคือเฟิงตูตาตี้ที่ทรงอำนาจสูงสุดในปอโลกผู้ที่ห้ามไปยั่วยุเด็ดขาดเฟิงตูตาตี้ต่อไปถ้าเจ้าเห็นเขาจงเดินอ้อมไปนะเดินอ้อมไปเสี่ยวเยี่ยนเชื่อฟังจริงๆบอกย่าหน่อยเฟิงตูตาตี้พูดอะไรกับเจ้าเมื่อกี้เขาบอกว่าเลี้ยงมาเสียเปล่าจนโตขนาดนี้ย่ามึงหยุดก้าวกระทันหันตัวกลับมุ่งหน้าไปบ้านข้าแทนท่านแม่ฟังแล้วขาสั่นด้วยความกลัวท่านพ่อฟังแล้วตาเหลือกขึ้นด้วยความตกใจเราไปถามท่าน7ท่าน8กันเถอะพ่อบุญธรรม2เห็นข้าก็ดีใจแต่พอเห็นผู้ใหญ่3คนรีบเร่งเข้ามารอยยิ้มก็หายไปทันทีทำไมเจ้าทั้งหลายมาที่นี่ย่าเมื่อเข้าไปหาอูช้างดำขาวเล่าเรื่องอีกครั้งท่านคิดว่าตีจวินอาจพูดเล่นหรือไม่เฟิงตูตาตี้ไม่มีทางพูดมัวๆได้งั้นจะเป็นไปได้ไหมว่าแค่หยอกเด็กเล่นเฟิงตูตาตี้หยอกเด็กเล่นหรือพูดเล่นไปแล้วทุกคนพากันสายหน้าแม้แต่ท่านแม่เองก็ยังไม่อาจเชื่อหากตี้จวินพูดเช่นนั้นแล้วต้องมองออกถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งแน่ไม่ทั้งนั้นเราไปถามพญายมดูท่าน7ตกขาฉาดทุกคนพร้อมใจไปทันทีหายไปดั่งลมข้าเพิ่งจะคุยก้อนหินกลมๆมาจากพื้นเตรียมเอาเข้าปากท่าน7ก็กลับมาคว้าข้าขึ้นไหล่พาไปพวกท่านไปหาฉินกวางหวังผู้เป็นพญายมที่ปกครองแถบเราเขาจับเครายืดเดินกลับไปกลับมาบนท้องพระโรงด้วยความกระวนกระวายเรื่องนี้ค่อนข้างเข้าใจยากนะท่านพญายมท่านพญายมถ้าแม้แต่ท่านยังเดาความหมายของตี้จวินไม่ได้พวกเราก็ยิ่งไม่มีหนทางเลยท่านพญายมไม่อย่างนั้นท่านไปถามตี้จวินเองดูเป็นยังไงใช่แล้วพวกเราเหล่าตัวเล็กๆจะกล้าไปหาเฟิงตูตาตี้ได้ยังไงแต่ท่านพญายมต่างหากท่านเป็นคนมีฐานะใช่แล้วแม้แต่เฟิงตูตาตี้ก็คงจะให้เกียรติท่านพญายมเป็นแน่ท่านพ่อท่านแม่ทั้งหลายอยู่บนท้องพระโรงขอร้องพญายมต่อกันส่วนข้าเล่นกับหัวงัวหัวม้าอย่างสนุกสุดท้ายตกลงให้ท่านพ่อข้าไปหาเฟิงตูตาตี้เพราะข้าเป็นลูกสาวพ่อส่วนเรื่องฐานะท่านพ่อข้าไม่มีคุณสมบัติพอจะขอเข้าพบตี้จวินเองดังนั้นจึงอาศัยพญายมแนะนำท่านพ่อกลับมาบ้านดึกของวันรุ่งขึ้นว่ากันว่าหลังจากออกมาจากเฟิงตูตาตี้ท่านนั่งคนเดียวที่ตีนเขาเฟิงตูทั้งวันทั้งคืนเห็นท่านพ่อกลับมาก็รีบไปถามท่านพ่อสรุปแล้วตี้จวินหมายความว่าอย่างไรกันไม่มีอะไรหรอกท่านแค่บอกว่าลูกสาวเราอายุขนาดนี้แล้วยังไม่มีพลังบำเพ็ญสักนิดปล่อยเวลาผ่านไปเปล่าแต่เย่นเอ๋อของเราเพิ่ง5 ขวบเองนะอีกอย่างแกยังเป็นคนเสียอีกนั่นน่ะสิข้าก็ตอบตี้จวินไปอย่างนั้นแต่ตี้จวินบอกว่าเย่นเอ๋อของเรามีปัญญาเฉียบแหลมไม่ควรปล่อยให้เสียเปล่าข้าว่าแล้วลูกสาวข้าคือเด็กที่ฉลาดที่สุดในปอโลกดูสิแม้แต่ตี้จวินยังชมในที่สุดทุกคนก็เข้าใจความหมายของตี้จวินแล้วต่างถอนใจโล่งอกมีแค่ท่านพ่อที่หลังจากนั้นทุกครั้งเห็นข้ามักจะแอบถอนใจข้าไม่ชอบเห็นท่านพ่อถอนใจท่านพ่อทำไมท่านถอนใจล่ะมองไม่เห็นท่านพ่อท่านแม่อีกข้าจะร้องให้หรือเปล่านะข้าจะร้องดังมากแน่ๆไม่ทั้งนั้นส่งเยี่ยนเอ๋อไปหาตี้จวินเถอะทำไมล่ะตี้จวินให้ความสนใจเยี่ยนเอ๋อของเราก็ให้แกเป็นศิษย์ท่านสิอนาคตอาจกลายเป็นคนสำคัญก็ได้แต่เยี่ยนเอ๋อของเรายังเล็กอยู่เลยกินข้าวก็ต้องอาศัยท่าน7ท่าน8เอามาให้ทุกวันอีกอย่างห่างจากข้าวันเดียวก็ไม่ได้ตกลงตัดสินใจแล้วไร้วิญญาณไร้ดวงจิตมีแต่กระสอบเนื้อไร้ชะตาไร้โชคฟ้าดินไม่อาจยอมรับเลี้ยงไว้ก็เสียเปล่าสู้ไม่เกิดดีกว่าครั้งก่อนโยนข้าไปแล้วห้ามโยนข้าอีกนะครั้งก่อนถูกโยนลงกองดอกบีอานหัวแม้ไม่เจ็บแต่ก็ทำให้ข้าเอาขาขึ้นฟ้าหน้าอายสุดๆครั้งนี้ที่ป่าหินรอบเขาเฟิงตูโยนลงตรงไหนก็ต้องก้นแตกแน่ๆข้าให้กำเนิดเจ้ามาครั้งหนึ่งตี้จวินย่อตัวลงมามองข้าขณะที่ข้ากับท่านจ้องตากันอยู่ท่านพ่อข้าลื่นหายไปแล้วเอาเจ้าพ่อเจ้าหนีไปแล้วเจ้าพ่อไม่เอาเจ้าแล้วอ้าวท่านพ่อข้าหายไปไหนตี้จวินไปไหนข้านึกถึงคำที่ท่านพ่อบอกตอนเดินทางมาเยี่ยนเอ๋ยพ่อจะส่งเจ้าไปเขาเฟิงตูเจ้าไปอยู่ในท้องพระโรงเฟิงตูสักหลายวันนะที่นั่นมีของอร่อยไม่หมดสิ้นพอเจ้าเบื่อแล้วพ่อจะมารับเจ้ากลับบ้านเองข้าแงนคอมองยอดเขาภูเขาสูงตระหง่านในนั้นมีแต่ของอร่อยเชียวงั้นข้าไปอยู่หลายวันก็ได้
สะพายกระเป๋าใบเล็กไว้ข้างหลังความหินเริ่มปีนขึ้นไปยิ่งสูงขึ้นลมก็ยิ่งแรงข้าปีนจากสว่างจรดมืดปีนจนหมดแรงประตูใหญ่อยู่ตรงหน้ากำลังจะไปเคาะประตูก็เปิดเองรองเท้าผ้าลายเมฆทองดำคู่หนึ่งปรากฏตรงหน้าข้างเงยหน้าขึ้นมองใบหน้าตี้จึงงามจนแสบตาได้พบกันอีกแล้วท่านที่คืนนี้กินอะไรข้าอยู่บนเขาเฟิงตูมานานเจ้าคือคนเดียวในประวัติศาสตร์ที่ไม่ผ่านการฝึกของข้าก็ยังปีนขึ้นมาถึงท้องพระโรงเฟิงตูได้ในเมื่อตี้จวินไม่อนุญาตให้ข้าเข้าท้องพระโรงตั้งแต่แรกทำไมไม่ไล่ข้ากลับล่ะในฐานะเจ้าแห่งปรโลกไล่เด็ก5 ขวบสักคนน่าจะง่ายมากนะเพราะข้าไม่มีลายมือท่านกับข้ามีโชคชะตาผูกพันกันมาแบบไหนข้าสร้างกับไว้ละกระมังตอนแรกข้าหิวจัดอายุ5 ขวบดันปีนภูเขาขึ้นมาครึ่งลูกใครจะรู้ว่าเข้ามาเรื่องแรกคือฝึกอดข้าวร้องให้คร่ำครวญทันทีนึกเสียดายจนเส้นขดขณะที่ข้ากำลังนึกถึงของกินอย่างหลบเสียงยินชาของเซวิงเฟิงดังขึ้นจากข้างหลังท่านทั้งสองเล่นกันให้สนุกแล้วกันเซวิงเฟิงอยู่ปอโลกแต่เป็นสร้างเซียนเป็นอาจารย์ที่ตี้จวินหามาสอนข้าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเจ้าต้องกินคนเดียวไม่ว่าเจ้าจะร้องโวยวายแค่ไหนชายหญิงต้องอยู่ห่างกันฮะชายคืออะไรหญิงคืออะไรบ้านใหญ่แค่ไหนตี้จวินรังเกียจที่ข้าไม่รู้หนังสือแต่เองก็ไม่มีความอดทนสอนวันนั้นเซวิงเฟิงพอดีมาเล่นหมากรุกดื่มชาที่ข้ารินไปถ้วยหนึ่งก็ถูกตี้จวินบังคับตั้งแต่นั้นมาก็เป็นอาจารย์ของข้าหันมามองหน้าอาจารย์ที่ดำคล้ำถึงรู้ว่าวันนี้ลืมไปเข้าเรียนเช้าอีกแล้วอาจารย์โกรธแล้วสุดท้ายอาจารย์ก็ตัดสินใจลงโทษข้าอย่างหนักถูกตีฝ่ามือ3 ครั้งยังต้องคัดบทสวดสงบจิต100จบข้าพับแขนเสื้อคัดไปด่าตี้จวินไปเพราะบทสวดสงบจิตนี้คือสิ่งที่เฟิงตูตัตี้แต่งขึ้นเล่นๆในอดีตท่านแต่งง่ายๆคนรุ่นหลังท่องจนเลือดออกข้าคัดจนตะคริวกินข้าตั้งใจเขียนช้าๆพอถึง50 จบถึงจะไม่คัดเสร็จตี้จวินก็ต้องพาข้าไปจริงๆตี้จวินมารับข้าตรงเวลาตอนข้าเดินไปกับตี้จวินคัดสวดได้แค่3 รอบอาจารย์ให้ข้ามาคัดต่อตอนกลางคืนแล้วเอามาเรียนเช้าพรุ่งนี้ข้าฟังแล้วทุกใจมองตี้จวินไม่ขอความช่วยเหลือในความเห็นข้าคัดเท่านี้พอแล้วคัดมากไม่มีประโยชน์ทำไมล่ะเพราะแกนอนดึกเกินไปไม่ได้แกจะสูงไม่พอพูดเสร็จก็จูงข้าไปเซวิงเฟิงแกสูงกว่าท่านอีกจะสูงอะไรอีกข้าเห็นว่าท่านตามใจแกเองมีคนแบบท่านปกป้องแกอยู่ตลอดเรียนทั้งชาติก็ไม่ได้วิชาข้าลูกจมูกจริงสินะข้าตามอาจารย์เรียนมาหลายปีเรียนแต่ละอย่างได้แค่ครึ่งทุกอย่างเป็นแค่ผิวเผินทั้งชาตินี้คงทำวิชาไม่ได้ไม่เป็นไรข้ารู้ตัวอักษรเรียนรู้อยู่กับตี้จวินข้าแทบไม่มีความกดดันในการเรียนจริงๆแล้วตอนแรกข้าค่อนข้างเคืองในการที่ตี้จวินโยนข้าลงในบ่อน้ำเย็นแค่หลังจากแช่ไป2-3 ครั้งข้ารู้สึกตัวเบาขึ้นมากยิ่งรู้สึกมีพลังงานเข้าสู่ร่างของข้าตัวเล็กแต่ไม่โง่ข้ารู้เร็วๆว่าการที่ตี้จวินโยนข้าลงบ่อเย็นไม่ใช่เรื่องร้ายท่านเห็นข้าทนไม่ไหวก็จะรีบเอาข้าขึ้นมาใช้มนตราเป่าให้เสื้อข้าแห้งในพริบตาเมื่อข้ากลัวจนร้องให้ก็ยื่นมือมาอุ้มข้าเข้าวงแขนเสื้อท่านกว้างใหญ่อยู่เสมอห่อหุ้มข้าตัวจิ๋วได้แน่นหนาข้าซุกหน้าในอกท่านดมกลิ่นหอมเย็นบนกายท่านดูดซับความอบอุ่นที่ไม่หมดสิ้นจากอกท่านตอนนั้นข้าถึงรู้ว่าคนอุ้มข้าอาจอบอุ่นเหมือนข้าก็ได้ก็เพราะเหตุนี้ตอนเข้ามาเขาเฟิงตูไม่ว่าข้าจะคิดถึงพ่อแม่แค่ไหนแค่ตี้จวินกอดข้าก็จะไม่ร้องอีกและหลับในอ้อมแขนท่านได้รวดเร็วต่อมามีกฎชายหญิงต้องอยู่ห่างกันตี้จวินไม่อุ้มข้าอีกข้าโหยหาความอบอุ่นท่านก็โยนหินอุ่นก้อนใหญ่ให้ข้าตี้จวินยังคงงดงามดั่งเดิมยืนคอยข้าอยู่ที่ปลายสะพานคนเดียวตั้งแต่ข้าอายุ12 ปีท่านก็ไม่เข้าใกล้บ่อข้างข้าอีกเยี่ยนเอ๋ยแค่2 วันที่20ของเดือนใช่สินะวันเกิดอายุ20ของข้าตี้จวินจะให้ของขวัญอะไรนะข้าโผล่ไปหาตี้จวินด้วยความตื่นเต้นคิดถึงของขวัญวันเกิดที่ท่านมอบให้ทุกปีฟังอาจารย์ว่ามันคือสมบัติล้ำค่าที่หาได้ยากจะให้อะไรเจ้าหรือจะส่งเจ้ากลับบ้านตี้จวินเคาะหน้าผากข้าทันทีแล้วหันหลังเดินไปข้าเก็บข้าวของเต็มห้องด้วยความดีใจนอกจากกระเป๋าของข้าที่เหลือคือของขวัญที่ข้าเก็บมาให้พ่อแม่และทุกคนมาหลายปีในเมื่อตี้จวินสัญญาจะส่งข้ากลับบ้านข้าจะไม่ปล่อยท่านโกหกท่านไม่เคยพูดเล่นอยู่แล้วตี้จวินผ่านประตูห้องข้ามองข้าอย่างจนใจอีก2 วันถึงไปทำไมหรือเตียงตั้งแต่วันนี้เลยตี้จวินข้าขอกลับก่อน1 วันได้ไหมข้าอยากฉลองวันเกิดกับพ่อแม่แช่บ่อเย็น50 ครั้งให้ครบก่อน
ทำไมต้องอย่างนี้วันเกิดข้าผ่านไปครึ่งหนึ่งแล้วแช่บ่อเย็นน้อยไปวันเดียวไม่ได้หรือเชื่อฟังเถอะนั่นเป็นวันสุดท้ายเจ้าไม่ไปทำมาทั้งหมดเสียเปล่าต่อไปคงต้องแช่บ่อเย็นทั้งชาติหนึ่งข้าได้จบการแช่บ่อเย็นเสียทีซองของแบบนั้นแค่ขาดวันเดียวก็ต้องชดเชยทั้งชาติวันเกิดข้าลี่จะวินขอลาเรียนกับเซวินเฟิงให้แต่เช้าอาจารย์รู้วันนี้คือวันเกิดข้าไม่เพียงไม่หน้าดำยังให้หยกผูชิ้นหนึ่งเป็นของขวัญข้าอยู่เขาเฟิงตูดูสมบัติมาหลายปีเห็นแล้วก็รู้อาจารย์ปีนี้รวยมากเดิมตี้จะวินเองก็อยู่ด้วยช่วยข้าดูสมบัติที่สะสมมาทันใดนั้นเสียงนกกระเรียนขาวดังขึ้นนอกห้องตีจะวินสะดุ้งจนกำไลหยกของข้าหลุดลงพื้นข้างฉงนใจดึงแขนเสื้อท่านตีจะวินดูเหมือนตีจะวินไม่ได้ยินเสียงข้าทิ้งภาพสีเหลือบไว้ให้ข้าแล้วก็หายไปหมดสิ้นเกิดอะไรขึ้นหรือช่างเถอะยังไงตีจะวินก็จะกลับมาก่อนตอนเย็นแต่เวลาก็ผ่านไปทีละน้อยใกล้5 โมงเย็นแล้วก็ยังไม่เห็นตีจะวินกลับมาท่านไม่เคยทำให้ข้าพลาดการแช่บ่อเย็นยิ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายท่านยังสัญญาว่าหลังแช่เสร็จจะส่งข้ากลับบ้านเลยไม่รอแล้วข้าเดินไปคนเดียวก็ทันเวลาทางครุขระเดินยากโชคดีที่ข้าออกเดินทางแต่เนิ่นๆถึงทันเวลาพอดีหลังลงไปในบ่อเย็นเสียงน้ำดังหลังหูตี้จะวินจริงๆไปทำอะไรอยู่ต้องเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่าวันเกิดข้าแน่ไม่ใช่อย่างนั้นท่านไม่มีทางทำให้ข้าเสียเรื่องตามคาดออกจากบ่อเย็นปลายสะพานไม่มีใครวันนี้ไม่มีใครให้ความอบอุ่นตี้จะวินยังไม่กลับข้าใจไม่ดีจริงๆท่านเจอเรื่องอะไรหรือเปล่าแต่ทั้งสวรรค์ทั้งโลกใครจะกล้ามาก่อกวนท่านเพิ่งจะคิดจะออกไปตามหาตี้จะวินกลับมาเองท่านพี่ในที่สุดท่านก็กลับมาแล้วในอ้อมแขนตี้จะวินมีหญิงสาวชุดม่วงคนหนึ่งดูซิดวงวิญญาณคนตายข้าเคยเล่นกับย่าเมื่อที่สะพานนี่เหอตั้งแต่เด็กกลิ้งบนทางหงเฉวียนดวงวิญญาณแบบไหนข้าไม่เคยเห็นดวงนี้ใกล้สลายแล้วชัดเจนตี้จะวินเดินอย่างระมัดระวังสุดกลัวจะรบกวนหญิงสาวที่หลับตาในอ้อมแขนซินเรียกเอาโซ่วาหุนติ่งของเจ้ามาให้ข้าใช้หน่อยดูเหมือนท่านห่วงว่าวิญญาณในอ้อมแขนจะเป็นอะไรไปข้าไม่กล้ารอช้ารีบไปเอามาจากห้องนี่เป็นของที่ตี้จะวินให้ข้าเล่นอยู่แล้วท่านจะใช้ข้าก็ไม่ปฏิเสธเมื่อนึกถึงความต่างระหว่างที่ท่านมองหญิงสาวคนนั้นกับมองข้าในใจข้าหลั่งล้นความเศร้าจนระงับไม่อยู่รู้สึกไม่อยากเห็นท่านอีกข้ายื่นโซ่วาหุนติ่งให้ตี้จะวินตี้จะวินรีบเก็บวิญญาณหญิงสาวชุดม่วงเข้าไปอย่างนี้ดวงวิญญาณของนางจะได้พักผ่อนในโถตี้จะวินเธอเป็นใครหรือเพื่อนเก่านัวตี้จะวินเยี่ยนทำตัวไม่เรียบร้อยต่อไปอย่าเรียกชื่อข้าตรงๆต่อไปอย่าเรียกชื่อข้าตรงๆแต่ก่อนข้าโต้กับท่านโปรดจัดเรียกชื่อท่านตรงๆก็ไม่เคยเห็นท่านปฏิเสธอย่างจริงจังเช่นนี้ข้ายิ่งโกรธข้าจะไปสนใจหญิงสาวนั่นทำไมจะไม่อยากรู้ข้ายังต้องกลับบ้านฉลองวันเกิดแต่ตี้จะวินดูเหมือนลืมเรื่องส่งข้ากลับบ้านไปแล้วท่านถือโซ่วาหุนติ่งมุ่งไปทางหลินเฉวียนข้าเป็นเพียงคนเป็นไม่มีตี้จะวินพาไปจะกลับบ้านได้ยังไงข้ากลั้นน้ำตาไม่อยู่ชัดเจนว่าท่านสัญญาจะส่งข้ากลับพ่อแม่ต้องเศร้าใจมากแน่ห่างกัน10 กว่าปีอยากเจอหน้าครั้งหนึ่งก็ยากข้าอยากกลับบ้านมากโดยเฉพาะวันนี้ข้าเริ่มจะเกลียดตี้จะวินบ้างตอนเที่ยงข้าคิดไปคิดมาจนหลับพอลืมตาเนื้อศีรษะไม่ใช่มุ้งหรูมีแต่ไม้เก่าๆตัวข้านอนบนเตียงไม้เล็กๆแข็งๆแปลกจังความรู้สึกทั้งแปลกทั้งคุ้นเคยตื่นแล้วลุกขึ้นเถอะแต่นอนเตียงนานๆบนตัวกลิ่นพิเศษเฉพาะของตี้จะวินลอยมาข้าตื่นทันทีกระโดดลุกขึ้นสำรวจห้องนี้เล็กมากคุ้นตามากที่ต่างข้างหน้าต่างเชลตี้จะวินนั่งพิงอ่านหนังสือบนหน้าต่างแขวนว่าเล็กๆหลายตัวหัวเตียงตั้งตุ๊กตาเรียงรายข้ากลับบ้านแล้วนี่บ้านข้ากลับบ้านแล้วตี้จะวินท่านส่งข้ากลับมาใช่ไหมไม่ใช่เจ้าฝันให้ข้าพาเจ้ามาบ้านเองงั้นข้าตรงนี้จะมีของขวัญรอบ2ไหมดูสิว่าลูกสาวเรากลับมาแล้วหรือยังเยี่ยนเสี่ยวเยี่ยนของแม่เจ้าหลับสนิทดีไหมตอนเห็นตี้จะวินอุ้มเจ้ากลับมาพ่อเจ้าตกใจจนเกือบจะล้มลงท่านนึกว่าเจ้าเป็นอะไรไปเสี่ยวเยี่ยนของข้าสูงขนาดนี้แล้วเพิ่งตี้จะวินอุ้มยังไม่รู้สึกพอยืนขึ้นสูงกว่าแม่อีกในลานบ้านเราเริ่มคึกคักอู่ฉางดำขาวและย่ามั่งรีบมาหลายคนยืนชมข้ารัวๆวันนี้คือวันบรรลุนิติภาวะของเยี่ยนใหญ่สุดท่านทั้งหลายไม่จำเป็นต้องเคารพข้าเลยของไหนหยิบเอาไปเลยจากนี้ไปถ้าเจ้ามีเรื่องคนในปอโลกทุกคนพร้อมรับใช้
รวมท่านพญายมด้วยตี้จะวินข้าใช้ท่านพญายมได้ด้วยหรือนั้นข้าไม่ใหญ่กว่าพญายมเลยหรือชอบไหมชอบสิพระตี้จะวินให้ของขวัญข้าจึงพักโทษเรื่องที่ท่านไม่ให้ข้าค้างคืนที่บ้านนี้เรากลับเขาเฟิงตูทั้งคืนข้านึกถึงหญิงสาวชุดม่วงที่ตี้จะวินอุ้มกลับมาเมื่อกลางวันหญิงสาวคนนั้นเป็นยังไงบ้างยังพักรักษาอยู่ในห้องนั้นเราวิญญาณรวมตัวครบแล้วจะให้ย่ามั่งพาไปสู่ตรงไถอ้าวไม่ให้พักไว้หรือดวงวิญญาณดวงเดียวเก็บไว้ทำไมไม่มีอะไรข้านึกว่านางสำคัญกับท่านมากท่านน่าจะเก็บนางไว้นกกระเรียนขาวจำคนผิดข้าเองก็เกิดจำผิดใช้พลังเทพล้างผมให้นางไม่ใช่คนที่ข้าต้องการข้ารู้มาตลอดตี้จะวินทุกวันที่7 เดือน 7จะไปทางหงเฉวียนรอนานเพื่อรอคนเก่าคนหนึ่งวันนี้ถึงรู้ที่แท้คนเก่านี้คือสตรีข้านึกถึงวันนี้ตี้จะวินเรียกชื่อนัวน่าจะเป็นชื่อของนางข้าหน้าบึ้งกลับไปห้องตัวเองถ้าเป็นปีก่อนข้าก็แค่สงสัยว่าตี้จะวินรอใครคนที่ท่านรอทำไมยังไม่มาวันนี้ข้ากลับเศร้ามากไม่พอใจมากตี้จะวินเป็นคนโง่คนแบบไหนท่านถึงไม่รอไม่ได้กลางคืนเขาเฟิงตูฟ้าผ่าทั้งคืนจริงๆสำหรับยมโลกฟ้าผ่าคือสิ่งที่หายากมากข้าตั้งแต่เกิดไม่เคยเจอฟ้าผ่าจริงดังนั้นข้ากลัวก็เป็นเรื่องธรรมดาแผ่นดินไหวข้ากลัวเกินไปข้าห่มผ้าตัดสินใจไปหาตี้จะวินแต่กลับพบว่าประตูห้องข้าเปิดไม่ออกเลยข้าไปเปิดหน้าต่างก็ปิดสนิทเช่นกันชัดเจนว่ามีคนตั้งเซ็กซี่เอาไว้ตอนสายฟ้าฟาดมาตัวข้าก็มีอักขระโผล่ขึ้นมาเป็นกองพอสายฟ้าหายไปอักขระก็หายไปด้วยหลังจากเกิดหลายครั้งข้าพบว่าทั่วร่างกายตั้งแต่หัวจรดเท้ามีอักขระเต็มไปหมดพวกมันถูกสายฟ้าดึงออกมาข้าไม่กล้าแต่อะไรอีกรีบวิ่งกลับเตียงในเมื่อห้องตั้งเซ็กซี่เอาไว้ทำไมในร่างข้ายังมีอักขระเยอะแบบนี้ไร้วิญญาณไร้ดวงจิตมีแค่กระสอบเนื้อไร้ชะตาไร้โชคฟ้าดินไม่อาจยอมรับเลี้ยงไว้ก็เสียเปล่าความทรงจำที่ปิดสนิทถูกเปิดข้าเหมือนเข้าใจคำพูดของตี้จวินวันนั้นอีกครั้งที่แท้นี่คือเหตุผลที่ท่านพ่อพาข้ามาเขาเฟิงตูท่านมาหาตี้จวินเพื่อขอทางรอดให้ข้าสายฟ้าฟาดอย่างรุนแรงข้ากับห้องไม่เสียหายเลยไม่ต้องคิดก็รู้ว่านี่คือฝีมือตี้จวินท่านรู้ตั้งแต่แรกว่าข้าจะถูกฟ้าผ่าข้าไม่ได้หลับทั้งคืนนอนพลิกตัวบนเตียงทั้งคืนในที่สุดก็ได้ความเงียบสงบข้ามองแสงสีอ่อนนอกหน้าต่างทนไม่ไหวต้องลุกออกไปข้ามุ่งหน้าตรงไปวังบรรทมตี้จวินเคาะประตูแรงๆตี้จวินเปิดประตูสิวันนี้ไม่เรียนเช้าหรือตื่นแต่เช้าอีกหลี่เจี๋ยฟ้าผ่าพวกนั้นมาผ่าข้าใช่ไหมเย็นเจ้าคิดมากไปเจ้าไปคิดมาจากไหนถ้าไม่ใช่ข้าทำไมต้องเซ็กซี่ในห้องข้าห่างกันไม่ส่งเสียงไม่ทำเสียงในเมื่อไม่ใช่มาผ่าข้าเซ็กซี่ในห้องก็พอแล้วใช่ไหมทำไมต้องวาดอักขระมากมายในร่างข้าใช่ไหมอักขระที่เจ้าพูดถึงคือชนิดนี้ใช่หรือไม่ใช่ใช่จะวาดให้ข้าใช่ไหมใช่ข้าวาดเองเย่ไปชงชามาก่อนข้ารู้นิสัยเจ้าเมื่อเลี้ยงเด็กคนนี้แล้วก็ไม่ปล่อยปลาหรอกแต่ฟ้าทันเมื่อคืนเจ้าก็เห็นแล้วแรงกว่าที่เจ้าและข้าประเมินไว้เป็น100 เท่าแล้วยังไงแต่นี่เพียงครั้งแรกเท่านั้นฟ้าทำให้เจ้าบาดเจ็บถึงเพียงนี้เจ้าประมาทเองข้าดูไม่ออกเจ้าเริ่มมีความรู้สึกกับนางตั้งแต่เมื่อใด
คิดว่ากวนทำไมแต่ยังไงนางก็เป็นคนที่เจ้าเลี้ยงดูมาเองเจ้าทำอย่างนี้ทำอย่างนี้สัตว์เดรัจฉานอาจารย์ดอกบีอันหัวบานแล้วไปดูกันไหมดอกบีอันหัวไม่เคยร่วงโรยก็ถือว่าเป็นเพื่อนข้าครั้งหนึ่งตี้จวินจับมือข้าฝ่ามือส่งพลังอุ่นๆข้าอดอมยิ้มไม่ได้ตั้งแต่ข้าอายุ7 ขวบท่านดึงข้อมือข้าผ่านแขนเสื้อตลอดหัวเราะอะไรในที่สุดเจ้ามีความรู้สึกแบบไหนกับข้าข้าเดินตามหลังท่านมองผมเงาเหมือนผ้าแพรใบหูขาวเรื่อๆสวยจริงๆคำถามของข้าเกือบจะหลุดออกมาแต่กลับถูกกดกลับเข้าไปในวินาทีที่ท่านหันมามองความอ่อนโยนในแววตาท่านข้าเข้าใจทั้งหมดทุ่งดอกไม้สุดลูกหูลูกตาริมทางหงเฉวียนข้ากับตี้จวินจูงมือเดินเล่นข้าเห็นชัดเจนบนสะพานนี่เหอย่าเมื่งลืมต้มน้ำซุปไปนานแล้วตี้จวินท่านยังจำได้ไหม15 ปีก่อนท่านยืนเหมือนตรงนี้ข้ากลิ้งอยู่ข้างทางถือทับดอกไม้พังหมดวันนั้นท่านก็มารอคนนั้นใช่ไหมจริงๆข้าเคยได้ยินมาก่อนเฟิงตูตตี้รอคนเก่าคน1 ปีแล้วปีเล่าใช่นางสัญญากับข้าจะกลับมาหาข้าแน่นอนมาดูดอกบีอันโฮบานกับข้าเศร้าใจบ้างอยากถามว่าท่านกับคนนั้นมีความสัมพันธ์แบบไหนแต่คอเหมือนถูกอุดด้วยสำลีเปิดปากไม่ได้เลยยื่นมือมานี่คือปู้หลี่ปู้ชี่ไม่จักไม่ทิ้งพอสลักไปแล้วชาติแล้วชาติเล่าไม่จักไม่ทิ้งแม้ผ่านวัฏสงสารหมื่นภพก็ไม่จากไปเด็ดขาดในที่สุดเจ้าก็กลับมาแล้วสวีนั่วฟ้านอิงเจ้ารอข้าจริงๆตั้ง1,000 ปีหรือชาติก่อนข้าชื่อสวีนั่วฟ้าทรงปล่อยฟ้าทันเล่ข้าจนแหลกข้าไม่ปล่อยให้เจ้าอยู่ข้างถ้าไม่ใช่กลัวจะลามถึงผู้ชายฆ่าแม่นางคนนี้ไม่ยอมแพ้ง่ายๆการต่อสู้ครั้งนั้นเลือดเดือดสถานฟ้าดินสุดท้ายข้าสะบัดแขนเสื้อจากไปยอมรับความพ่ายแพ้หาทางผันใจกับชาติได้ยากแสนทางนี้เดินยากแค่ไหนหน้าประตูผีลื่นล้ม3 ครั้งบนสะพานนี่เหอถูกขัดขวาง2 ครั้งน้ำซุปย่ามึงเกือบโดนผสมยาฆ่ากลั้นจมูกดื่มแค่ครึ่งชามแค่ครึ่งชามนั้นเองเกือบจะกลายเป็นคนโง่อย่างสมบูรณ์ผ่านอุปสรรคนับไม่ถ้วนในที่สุดได้กลายเป็นเจ้าเสี่ยวเยี่ยนแอบกลับมาผลฟ้าเสียสติพลิกบัญชีเป็นและตายจู่ๆตรวจทรงตั้งชะตาฟ้าไม่ยอมรับให้ข้าอีกเสียดายเกมนี้ผู้ชายข้าเป็นผู้กำหนดที่จะวินใหญ่ขนาดไหนในไตรภพไม่ต้องให้ข้าพูดเลยปีนั้นข้าเกิดเรื่องท่านยืนคนเดียวนอกวังสวรรค์ทั้ง7 วัน 7 คืนไม่มีใครกล้าขัดไม่มีใครกล้าเปิดประตูฟ้าจะมาต่อกรกับท่านตรงๆข้าเสียดายแทนฟ้าแต่ก่อนที่ท่านจะคิดบัญชีกับฟ้าระหว่างข้ากับท่านยังมีบัญชีเล็กๆต้องสะสางก่อนเรื่องนี้พูดไปก็เป็นความผิดข้าเองชาติก่อนข้าสวีนั่วเอ่ยปากเหมือนทองสัญญาตลอดไปจะเรียกท่านตีจวินคำพูดประโยคเดียวนี้กลายเป็นคำสาปทั้งชีวิตข้าท่านตีจวินทำไมต้องให้ข้าเรียกชื่อท่านล่ะผู้ชายเดินมาจากหลังนั่งลงข้างข้าระหว่างข้ากับเจ้าเลิกใช้สถานะท่านเสียทีแต่จะให้ทำยังไงล่ะข้ากลัวเรียกชื่อท่านจะเสียมารยาทเจ้าเสี่ยวเยี่ยนเรียกข้าทำไมเรียกชื่อเจ้าไม่เรียกข้าก็คือไม่เป็นธรรมอย่างนั้นก็ไม่ได้ข้าชาติก่อนสวีนั่วสัญญาเอาไว้แล้วเรียกชื่อท่านจะถูกฟ้าทำโทษฟ้าตามล่าเจ้ายังไม่ได้หนีรอดเลย
นั่นก็เป็นคนละเรื่องอย่างไรฟ้าเลยค่ะกับเรียกชื่อท่านเป็นคนละเรื่องเรียกชื่อท่านไม่เหมือนอย่างอื่นข้าตั้งใจชาตินี้ตายไงก็ไม่เรียกชื่อท่านผลคืนนั้นเองยอมแพ้เช้าวันรุ่งขึ้นข้านั่งหวีผมหน้ากระจกทองคิดเรื่องนี้ไปรอบโปรดจนตกหวีลงโต๊ะข้างนอกท่านถามมาไม่มีอะไรข้าคือเสี่ยวเปียนแห่งเฟิงตูก็เนื้อน้อยกลิ้งบนพื้นเด้งจากขั้นบันไดเด้งกลับมาชนแล้วเด้งอีชะตาที่ฟ้าไม่ยอมรับข้ายืนดูสักครู่ไม่รู้ทำไมความคิดถูกดึงกลับไปอดีตสวีเมื่อตอนเด็กผ่านมายังไงนะตอนนั้นข้าไม่สนใจเขาคนเดียวแบบฟ้ากดทับในร่างยังมีฟ้าผ่าที่ข้าทิ้งไว้ข้าไม่เคยคิดเรื่องนี้อย่างละเอียดตอนนี้ทันใดนึกหัวใจเหมือนถูกอะไรกระแทกข้าก้มลงหยิบก้อนเนื้ออ่อนนุ่มขึ้นเบากว่าที่คิดมากพอเห็นใบหน้าข้าหยุดชะงักใบหน้านั้นข้าเกือบจะเรียกชื่อคนอื่นข้าสูดลมหายใจลึกสำรวจดวงจิตตรวจตราทุกส่วนทั่วร่างของเด็กคนนี้กระดูกเส้นเลือดส่วนลึกของวิญญาณทุกที่ดูทั่วไม่มีร่องรอยของข้าไม่มีเครื่องหมายใดๆไม่ใช่นางข้ายืนยันข้อสรุปนี้ในใจวางมือเอาไว้บนขั้นบันไดยามบังซอนในมุมมืดข้าไม่หันมองนางเองก็ไม่เผยตัวเด็กคนนี้บุญกรรมไม่อยู่ในความดูแลข้าภายหลังนางคลานมาหน้าร้านข้าเองเรื่องนี้ทำให้ข้าตกใจจริงๆโอกาสทั้งหมดบนภูเขานี้ข้าตัดด้วยมือเองตอนสวีนอกจากไปกลัวว่านางกลับมาจะหาทางไม่เจอก็เลยทิ้งเส้นใยรักไว้เส้นหนึ่งที่เหลือตัดทิ้งหมดคนอื่นขึ้นเขาครึ่งทางจะหลงทางกลับไปเองไม่มีข้อยกเว้นใดเลยเด็กตัวเล็กนี้ปีนขึ้นมาได้นางกับข้ามีโชควาสนาข้าจึงอุ้มนางขึ้นมาใหม่ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งเครื่องหมายของข้าก็คำนวณไม่ออกดวงชะตาเหมือนกระดาษเปล่าไร้ชะตาไร้โชคคำนวณไม่ได้ข้าไม่รู้ว่านางเป็นใครหลังจากนั้นนางอยู่บนภูเขาโตขึ้นวันต่อวันบางครั้งข้านั่งดูนางวิ่งในลานนางถนัดมือซ้ายเรื่องถนัดมือซ้ายข้าเคยเห็นที่ไหนทุกครั้งที่คิดถึงตรงนี้ข้าจะตัดความคิดทิ้งไม่คิดต่อนางไม่ใช่นัวแต่ทุกอุปนิสัยของนางทุกอาการเล็กๆน้อยๆเหมือนถูกลากออกมาจากความทรงจำของข้าขัดแย้งในใจมานานขัดแย้งจนบางครั้งนางวิ่งมาดึงแขนเสื้อข้าจะมึนงงสักครู่ไม่รู้ว่าตัวอยู่ที่ไหนไม่รู้ว่าตรงหน้าคือใครขี่ต่อวันนั้นฟ้าก่อเมฆฝนหนาทึบที่ใกล้ๆกดทั้งภูเขาให้จมแม้แต่อากาศก็จมฟ้าทันครั้งแรกคือฟ้าผ่าหมื่นวิถีฟ้าจะเอาชีวิตนางเจ้าอย่าไปถ้าเจ้ายื่นมือไปก็คือเจ้าต่อกรกับฟ้าตรงๆปัจจุบันออกมาแล้วข้าชัดเจนไม่ชัดเจนไม่ชัดเจนนางอาจแค่หน้าตาคล้ายลำแสงแรกฟาดลงมาตัวข้าสะเทือนข้าผลักมือท่านออกเมื่อสายฟ้าครั้งต่อไปฟาดลงมาตอนเย็นเศษซากกระจัดกระจายฝุ่นควันมากข้าพูดผ่านไม่มีอะไรห้ามข้าได้พอข้าถึงหน้านางล้มลงพื้นสำลักครั้งหนึ่งยังมีสติมือยันพื้นพยายามจะลุกข้าย่อตัวลงในวินาทีนั้นในร่างนางผุดอัครไมละคืออู้หลีที่ข้าสลักลงในวิญญาณสวีนัวเองอัคระตามนางวัตตามนางผันกลับชาติแล้วชาติเล่าไม่สลายเว้นเสียแต่ข้าจะถอดออกเองข้าจ้องอัคระนั้นนานพันปีข้าวางแผนพันปีรอพันปีอดทนพันปีบีบบังคับตัวเองเป็นภูเขาแห้งก็เพื่อรอผลลัพธ์นี้เซวิงเฟิงตามมายืนหลังข้านิ่งเงียบครู่หนึ่งฟ้าทำไมรุนแรงฟ้าจะทำลายนางสุดความสามารถครั้งก่อนบวกครั้งนี้ข้ารู้เรื่องในอดีตข้ารู้ว่านางคนเดียวชาติแรกถูกฟ้าทำลายเพราะข้าไม่ได้ปกป้องนางชาติที่สองชาติที่สามตอนที่ข้าพบนางไม่อยู่แล้วไม่ใช่ว่าข้าไม่ยื่นมือช่วยแค่ช่วยช้าไปหรือวิธีช่วยทั้งหมดผิดพลาดชาตินี้ข้าเตรียมการล่วงหน้าปู้หลีฟูเหวินสลักลึกในวิญญาณฟ้าจะทำลายนางต้องผ่านอัครานี้ก่อนผ่านอัคราก่อนถึงจะถึงตัวนางสิ่งนี้ให้เวลาข้าขอแค่มีเวลาข้าก็มาทันข้าอุ้มนางจากพื้นนางเบากว่าที่ข้าคิดข้าจำได้สวีโนบางครั้งก็เป็นแบบนี้เหมือนไม่มีน้ำหนักแต่อุ้มในมือหนักกว่าอะไรก็ตามเจ้าจะยึดมั่นถึงเพียงนี้หรือฟ้าจะไม่หยุดนางไม่หยุดก็แล้วแต่ประโยคนี้พูดออกมาแม้แต่ข้าก็รู้สึกประหลาดข้าเป็นผู้บังคับใช้กฎที่ฟ้าแต่งตั้งเป็นผู้รักษาระเบียบแห่งฟ้าดินนี้อยู่ในชั้นสูงสุดของเทพถือบัญชีเป็นและตายตัดสินความเป็นตายของคนทั้งใต้ล่าทุกขีดทุกเส้นต้องผ่านมือข้าตอนนี้ข้าจะใช้สองมือนี้ปกป้องคนที่ฟ้าต้องการทำลายขัดแย้งในตัวเอง
แต่ตั้งแต่สวีนัวตายครั้งแรกข้าก็คิดเรื่องหนึ่งชัดเจนแล้วฟ้านี้ไม่ใช่สิ่งที่ขัดไม่ได้สวีนัวทนคนเดียวอีกครั้งทนผ่านมาได้ยังไงข้าไม่รู้ตอนนั้นข้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีนางพอข้ารู้นางไม่อยู่แล้วข้าพลาดชาติแรกของนางพลาดทุกปีที่นางคนเดียวทนฟ้ากดทับข้าไม่อาจยืนข้างฟ้าอีกแล้วใช้กฎบอกตัวเองว่านี่คือชะตานี่คือกรรมนี่คือระเบียบที่ขัดไม่ได้ทั้งหมดคือข้ออ้างของข้าที่ปีนั้นไม่ได้พยายามชาตินี้ไม่เหมือนเดิมข้าอุ้มนางแน่นเดินขึ้นยอดเขาเมฆยังไม่กระจายไกลๆยังมีเสียงฟ้าผ่าแต่ฟ้าถึงตรงนี้ไม่ได้แล้วมีอัครผู้หลีปกป้องอยู่ชั่วคราวฟ้าทำอะไรนางไม่ได้แต่ชั่วคราวสองคำนี้มีน้ำหนักแค่ไหนข้ารู้ดีกว่าใครนี่ไม่ใช่จุดจบเพิ่งแค่เริ่มฟ้าจะกลับมารุนแรงขึ้นทุกครั้งแข็งแกร่งขึ้นทุกครั้งข้าต้องเตรียมทุกอย่างก่อนครั้งต่อไปจะมาถึงพันปีของวันนี้คือชาติใหม่ข้ารอมานานเช่นนี้ผ่านมานานเช่นนี้ไม่ใช่เพื่อยอมแพ้ในนาทีสุดท้ายเจ้าไม่ได้อยู่หลังข้าแล้วไม่ได้พูดนางไม่อยู่แล้วแต่ตามข้าช้าแค่นี้ก็พอบนยอดเขาลมแรงพัดมาพร้อมกลิ่นไม่ปนเสียงหินแต่ข้าก็มองคนในอ้อมแขนนางยังไม่สิ้นสติสมบูรณ์มือขยับเล็กน้อยเหมือนพยายามจะจับอะไรสุดท้ายไม่ได้จับมือก็ตกลงไปสวีนัวกลับมาเถอะ